พเจ้าจงเป็นผู้ไม่มีเวรอย่าได้มีความอาฆาตพยาบาทและเบียดเบียนอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจขอให้มีแต่ความสุขตลอดไปขอให้มารดาบิดาครูบาอาจารย์ญาติสนิทมิตรสหายพร้อมทั้งเพื่อนประพฤติพรหมจรรย์ทั้งหลายของข้าพเจ้าจงอย่าได้มีเวรอย่ามีความอาฆาตพยาบาทและเบียดเบียนอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจขอให้มีแต่ความสุขตลอดไปขอให้ผู้บำเพ็ญเพียรทั้งปวงในอารามแห่งนี้จงอย่าได้มีเวรอย่าได้มีความอาฆาตพยาบาทและเบียดเบียนอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจขอให้มีแต่ความสุขตลอดไปขอให้พระภิกษุสามเณรและอุบาสกอุบาสิกาทั้งปวงในอารามแห่งนี้จงอย่าได้มีเวรอย่าได้มีความอาฆาตพยาบาทและเบียดเบียนอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจขอให้มีแต่ความสุขตลอดไปขอให้ผู้ถวายปัจจัยสี่ให้แก่ข้าพเจ้าจงอย่าได้มีเวรอย่าได้มีความอาฆาตพยาบาทและเบียดเบียนอย่ามีความทุกข์กายทุกข์ใจขอให้มีแต่ความสุขตลอดไปขอให้เหล่าเทวดาอารักษ์ที่อารักขาข้าพเจ้าและเหล่าเทวดาอารักษ์ที่อยู่ในวิหารอาวาสอารามแห่งนี้จงอย่าได้มีเวรอย่าได้มีความอาฆาตพยาบาทและเบียดเบียนอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจขอให้มีแต่ความสุขตลอดไปขอให้สัตว์ทั้งหลายสิ่งที่มีชีวิตทั้งปวงพูดทั้งปวงบุคคลทั้งปวงทั้งปวงชายทั้งปวงพระอริยบุคคลทั้งปวงปุถุชนทั้งปวงเทวดาทั้งปวงมนุษย์ทั้งปวงสัตว์นรกอสุรกายทั้งหลายทั้งปวงจงอย่าได้มีเวรมีความอาฆาตพยาบาทและเบียดเบียนอย่ามีความทุกข์กายทุกข์ใจขอให้มีแต่ความสุขตลอดไปขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายผู้มีกรรมเป็นของของตนจงพ้นจากความทุกข์ยากลำบากจงอย่าแคล้วคลาดจากสมบัติคือความสุขความเจริญที่ตนจะพึงได้ขอสรรพสัตว์ทั้งหลายผู้มีกรรมเป็นของของตนที่อาศัยอยู่ในทิศบูรพาในทิศปัจฉิมในทิศอุดรในทิศทักษิณในทิศอาคเนย
ทิศพายัพในทิศอีสานในทิศหรดีในทิศเบื้องล่างในทิศเบื้องบนขอให้สัตว์ทั้งหลายสิ่งที่มีชีวิตทั้งปวงพูดทั้งปวงบุคคลทั้งปวงสัตว์ที่เนื่องด้วยอัตภาพทั้งหลายทั้งปวงหญิงทั้งปวงชายทั้งปวงพระอริยบุคคลทั้งปวงปุถุชนทั้งปวง